เมื่อกอริลลาหลังเงินที่ต้องการพาเหล่าผองเพื่อนในคณะละครสัตว์ออกไปใช้ชีวิตกันในป่าตามธรรมชาติหลังจากที่พวกเขาอยู่ร่วมกับมนุษย์และแสดงโชว์เป็นเวลานานแต่ว่าเส้นทางของพวกเขามันกลับไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิดสุดท้ายแล้วทุกตัวจะสามารถมีอิสระได้หรือไม่ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง InInks แล้วมารับชมกันเลยครับกับภาพยนตร์เรื่อง The One and Only Ivanเรื่องราวได้เริ่มมาที่ไอแวนกอริลลาหนุ่มหลังเงินดาวเด่นหนึ่งเดียวในซุ้มละครสัตว์ขนาดเล็กสิ่งอยู่ในห้างบิ๊กท็อปและวิดีโออาร์เคดโดยมีชายที่ชื่อว่าแม็กเป็นผู้ดำเนินการแสดงและเหล่าผองสัตว์ของเขาอีกมากมายที่ประกอบไปด้วยเฮนเลียตตาไก่ที่เล่นเบสบอลได้เก่งที่สุดแฟรงกี้แมวน้ำขี้ตื่นแต่ก็แสดงออกมาได้สมบูรณ์แบบทุกครั้งเมอร์ฟี่กระต่ายขี่รถดับเพลิงของเล่นผู้เป็นขวัญใจเด็กๆสเตลล่าช้างที่ฉลาดที่สุดของคณะละครสัตว์แห่งนี้และเป็นเพื่อนที่เก่าแก่ที่สุดของไอแวนสนิกเกอร์สุนัขพุดเดิลตัวโปรดของแม็กเทลมานกแก้วพูดได้และปิดท้ายด้วยบ๊อบสุนัขจรจัดที่แอบเข้ามาอาศัยอยู่ด้วยนอกจากนั้นยังมีจูเลียที่มักจะมานั่งข้างกรงของไอแวนทุกวันเนื่องจากจอร์จพ่อของเธอทำงานเป็นผู้ช่วยให้กับแม็กอยู่ที่นี่ส่วนสถานะการเงินของซุ้มละครสัตว์ในตอนนี้ไม่ค่อยจะดีนักไอแวนได้ยินสิ่งที่แม็กพูดอยู่หน้ากรงว่าเขาจะต้องหาทางเรียกความตื่นเต้นให้กลับมาอีกครั้งให้ได้เพื่อกอบกู้ชื่อเสียงและให้ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาชมเหมือนกับเมื่อก่อนพอเวลาได้ผ่านไปจนตกดึกไอแวนก็ได้นอนคุยกับสเตลล่าว่ามันเป็นเพราะการแสดงที่ทื่อลงของเขาหรือเปล่าถึงทำให้ผู้คนไม่มาดูเยอะเหมือนกับเมื่อก่อนซึ่งเขาจะพยายามปรับปรุงการแสดงให้ดีขึ้นกว่าเดิมเพื่อจะได้เรียกให้คนเข้ามาดูเยอะขึ้นในวันต่อมาไอแวนจึงพยายามคำรามอย่างเต็มที่หวังว่าจะทำให้คนดูได้รู้สึกตื่นเต้นมากขึ้นจากนั้นพอหลังจบโชว์ก่อนที่ทุกคนกำลังจะกลับบ้านจูเลียก็ได้เอาสีเทียนเก่าของเธอกับกระดาษมาให้ไอแวนที่กรงเพราะตอนนี้เธอได้สีเทียนชุดใหม่มาและเห็นว่าไอแวนมักจะมองเธอในตอนที่นั่งวาดรูปทุกครั้งจึงคิดว่าไอแวนอาจจะกำลังอยากวาดมันอยู่ส่วนแม็กที่กำลังจะกลับออกไปเขาก็ดันเห็นบ๊อบที่อยู่ในกรงของไอแวนซึ่งมันไม่ได้เป็นสมาชิกในคณะละครสัตว์แห่งนี้เขาจึงตะโกนเรียกคาสเตลโลผู้ดูแลสัตว์ให้มาเอาบ๊อบออกไปแต่ว่าไอแวนก็มาขวางทางเอาไว้ทำให้คาสเตลโลจึงไม่กล้าเข้าไปในกรงของไอแวนและยอมปล่อยบ๊อบเอาไว้ในนั้นต่อมาไอแวนก็ได้ใช้สีที่จูเลียมอบให้มาวาดตัวด้วงที่เขาเห็นมันเกาะอยู่บนกระจกกรงซึ่งบ๊อบก็พยายามจะทายว่าไอแวนกำลังวาดอะไรอยู่แต่ว่าก็ทายมันไม่ถูกสักทีจนกระทั่งในวันต่อมาจูเลียที่เห็นภาพวาดของไอแวนเธอก็มองออกในทันทีว่ามันคือตัวด้วงทำให้ไอแวนจึงรู้สึกประหลาดใจมากที่จูเลียสามารถมองภาพเขาออกด้วยจากนั้นพอเวลาได้ผ่านไปแม็กก็ได้นำเอาสัตว์ตัวใหม่เข้ามาในคณะละครเพิ่มซึ่งมันก็คือลูกช้างตัวน้อยที่มีชื่อว่าลูบี้เขาได้ซื้อมันมาในราคาถูกจากคณะละครสัตว์ในนิวเจอร์ซีย์ที่ล้มละลายไปซึ่งในตอนแรกนั้นลูบี้ก็ไม่ยอมออกมาจากรถจนจอร์จต้องให้สเตลล่าเข้าไปพามันลงมาเพราะทั้งคู่เป็นช้างเหมือนกันจึงทำให้ลูบี้เลิกหายกลัวและแม็กก็คิดว่าลูบี้จะต้องมาช่วยกอบกู้สถานการณ์ที่นี่ได้อย่างแน่นอนในวันต่อมาคิวการแสดงของไอแวนก็ถูกตัดให้สั้นลงเพื่อแบ่งเวลาให้กับลูบี้ในการเปิดตัวซึ่งก็ทำให้เราผู้ชมต่างเอ็นดูและชอบใจอย่างมากจนแม็กต้องติดป้ายของลูบี้เข้าไปเพิ่มเพื่อดึงดูดลูกค้าต่อมาหลังจากโชว์แสดงจบในระหว่างที่จูเลียกำลังแวะไปทักทายลูบี้เธอก็สังเกตเห็นว่าสเตลล่าดูเหมือนจะกำลังเจ็บเท้าอยู่ซึ่งพอแม็กและจอร์จพากันเข้ามาดูอาการแต่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไรแม็กก็เลยจะเรียกสัตวแพทย์มาตรวจดูอาการในตอนเช้าให้จากนั้นพอตกกลางคืนสเตลล่าก็ได้เล่าเรื่องของตัวเองให้ลูบี้ฟังว่าในตอนที่สเตลล่ายังเด็กเธอได้พลัดตกลงไปในหลุมและติดอยู่ในโคลนที่ลึกมากมีเด็กมนุษย์ผู้หญิงคนหนึ่งได้ยินเสียงร้องของเธอจึงไปตามคนทั้งหมู่บ้านมาช่วยดึงเธอขึ้นไปจนทำให้เธอนั้นสามารถรอดชีวิตมาได้และเมื่อลูบี้ได้ฟังเรื่องราวนี้จบก็ทำให้เธอรู้สึกสนใจมากที่สัตว์ทุกตัวได้มีอิสระอยู่ในป่าสเตลล่าบอกกับลูบี้ก่อนที่จะเข้านอนว่ามันมีสถานที่แห่งหนึ่งที่ไม่ไกลจากที่นี่นักเป็นที่ที่มนุษย์ยอมให้สัตว์อาศัยอยู่อย่างมีอิสระและพวกเขาจะไม่ทำอันตรายอะไรกับพวกสัตว์ที่อยู่ในนั้นในเช้าวันต่อมาเท้าข้างที่เจ็บของสเตลล่าก็อาการแย่ลงกว่าเดิมทำให้ลูบี้จึงจะต้องออกไปโชว์เพียงลำพังแต่เมื่อถึงเวลาที่แม็กได้เรียกชื่อของลูบี้เธอกลับรู้สึกไม่มั่นใจที่จะต้องออกไปโชว์โดยไม่มีสเตลล่าจนกระทั่งไอแวนได้เข้าไปปลอบและบอกให้เธอเชื่อมั่นในตัวเองลูบี้จึงค่อยๆเดินออกไปยังลานแสดงและเริ่มทำการโชว์เดี่ยวเป็นครั้งแรกของตัวเองจากนั้นพอตกกลางคืนไอ
แวนก็เห็นว่าลูบี้นั้นนอนไม่หลับเพราะกำลังหิวอยู่เขาก็เลยเอาสีมาวาดรูปแครอทให้กับลูบี้เพื่อจะได้ให้เธอเก็บเอาไว้ดูคลายหิวมันช่วยได้เหรอวะพร้อมกับเล่าเรื่องตอนเด็กของตัวเองให้ฟังว่าเขาถูกเพื่อนมนุษย์2 คนรับมาเลี้ยงด้วยความรักแต่ด้วยความที่แวนนั้นเป็นกอริลลาเขาจึงมักจะเอาแต่เล่นสนุกกับทุกอย่างจนทำให้ข้าวของพังเละเทะไปหมดนั่นทำให้มนุษย์ผู้หญิงรู้สึกโกรธมากจึงตัดสินใจหนีออกไปจากบ้านและไม่กลับมาอีกเลยหลังจากนั้นมนุษย์ผู้ชายก็พาแวนมายังคณะละครสัตว์แห่งนี้และกลายมาเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่นับตั้งแต่นั้นมาพอแวนเล่าจบก็เห็นว่าตอนนี้ลูบี้ได้หลับไปแล้วสเตลล่าที่กำลังนอนโซมอยู่ใกล้ๆเธอจึงขอให้แวนสัญญากับเธอว่าจะคอยดูแลและช่วยเหลือลูบี้ให้มีอิสระเพราะไม่อยากให้ลูบี้ต้องมีชีวิตอยู่ในกรงแบบนี้แล้วสเตลล่าก็ได้บอกลากับแวนเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่เธอจะตายจากไปต่อจากนั้นเมื่อไม่มีสเตลล่าอยู่แล้วทำให้บรรยากาศในซุ้มละครสัตว์จึงดูเศร้าหมองและแม็กก็จะต้องปรับการแสดงใหม่เพื่อให้ลูบี้มาทำหน้าที่แทนสเตลล่าบ๊อบจึงย้ำกับแวนว่าเขาจะต้องทำตามคำขอของสเตลล่าที่ได้ขอเอาไว้ก่อนตายนั่นคือพาลูบี้ออกไปมีอิสระข้างนอกเพราะแวนได้รับปากกับเธอเอาไว้แล้วจนเวลาได้ผ่านไปถึงยังเช้าวันต่อมาบ๊อบก็ปลุกให้แวนรีบตื่นไปดูบางอย่างเพราะตอนนี้แม็กกำลังพยายามฝึกฝนเพื่อให้ลูบี้ขึ้นไปแสดงเหมือนกับที่สเตลล่าทำไว้และลูบี้ก็ถูกแม็กฝึกจนเกิดอาการเหนื่อยล้าเธอจึงเอาแต่นั่งลงไม่ยอมฝึกต่อแต่แม็กที่ไม่ยอมแพ้ก็ยังคิดจะบังคับให้ลูบี้ฝึกจนกระทั่งลูบี้ได้จามออกมาใส่เขาจนตัวเปียกแม็กถึงได้ยอมล้มเลิกแล้วเดินกลับออกไปจากเวทีจากนั้นแวนจึงตัดสินใจว่าเขาจะพาลูบี้หนีออกไปจากที่นี่และบอกกับบ๊อบว่าเพียงแค่จูเลียเอากุญแจมาให้เขาก็จะสามารถปล่อยลูบี้ออกมาจากกรงได้แล้วพาออกไปยังป่าที่อยู่อีกฝั่งของถนนซึ่งในตอนนี้แวนก็ได้วาดภาพกุญแจเอาไว้แล้วและมีเพียงแค่จูเลียเท่านั้นที่สามารถมองมันออกพอถึงตอนเช้าแวนก็ยื่นภาพหลายใบที่เขาวาดให้กับจูเลียแต่ยังไม่ทันที่จูเลียจะได้ดูว่ามันคือภาพอะไรแม็กที่มาเห็นเข้าซะก่อนก็เกิดไอเดียขึ้นมาว่าจะให้แวนเปลี่ยนจากการแสดงคำรามมาเป็นจิตรกรวาดภาพศิลปะแทนเพราะเห็นว่าแวนมีความสามารถด้านพวกนี้ต่อจากนั้นป้ายโฆษณาก็ถูกปรับเปลี่ยนใหม่และทางทีวีก็ได้ออกฉายความสามารถในการวาดภาพของแวนจนทำให้กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วและคนจำนวนมากก็ต่างมารอชมผลงานของเขาต่อมาเมื่อถึงเวลาที่แวนจะต้องขึ้นแสดงแต่ว่าเขากลับทิ้งสีเทียนลงกับพื้นและไม่ยอมวาดอะไรทั้งนั้นทำให้พอหลังจบโชว์แม็กจึงรู้สึกหงุดหงิดและไม่พอใจอย่างมากแถมเขายิ่งโมโหมากกว่าเดิมเมื่อเห็นว่าตอนนี้บ๊อบกำลังแอบเข้าไปหลบอยู่ในกรงของแวนด้วยแม็กจึงสั่งกับคาสเตลโลว่าหาวิธีจัดการกับมันให้ได้พอเวลาผ่านไปจนตกกลางคืนแวนก็บอกกับบ๊อบว่าตอนนี้เขาคิดแผนหาทางหนีได้แล้วแต่ว่าการจะทำให้มันสำเร็จได้นั้นจะต้องให้บ๊อบคอยช่วยจากนั้นแวนก็แกล้งนอนหลับแล้วให้บ๊อบออกไปล่อคาสเตลโลตามแผนที่แวนได้วางเอาไว้จนในที่สุดคาสเตลโลก็ตามบ๊อบไปจนถึงหน้ากรงของแวนซึ่งพอเห็นว่าตอนนี้แวนกำลังหลับอยู่เขาจึงไขกุญแจเพื่อจะตามเข้าไปจับตัวบ๊อบข้างในทันใดนั้นแวนก็กระโดดลงมาจากข้างหลังจนทำให้คาสเตลโลนั้นตกใจกลัวและล้มหมดสติไปจากนั้นแวนจึงเอากุญแจมาเปิดกรงให้กับลูบี้เพื่อจะได้พาลูบี้หนีออกไปจากซุ้มละครสัตว์และลูบี้ก็ยังได้ขอร้องให้แวนปล่อยสัตว์ตัวอื่นออกมาด้วยทำให้พวกสัตว์ทุกตัวจึงพากันหนีออกไปจากซุ้มยกเว้นเพียงสนิกเกอร์ที่คิดว่าตัวเองคงไม่สามารถเอาชีวิตรอดในป่าได้ก็เลยจะขออยู่กับมนุษย์ที่นี่ต่อส่วนทางฝั่งของแม็กเขาก็ได้รับสายจากคาสเตลโลที่ถูกขังอยู่ในกรงของแวนบอกว่าตอนนี้พวกสัตว์ในคณะกำลังพากันหนีออกไปต่อมาเมื่อพวกสัตว์ได้พากันข้ามถนนไปยังป่าที่อยู่อีกฝั่งของถนนได้แล้วแต่ว่าพอเดินไปได้สักพักพวกเขาก็ต้องเจอกับเมืองหลวงที่อยู่ถัดจากป่าแห่งนี้ทำให้แวนจึงตระหนักได้ว่านี่ไม่ใช่ป่าเหมือนกับที่เขาคิดเอาไว้เพราะเป็นเพียงแค่สวนเล็กๆที่ขั้นอยู่ระหว่างข้างถนนเท่านั้นทันใดนั้นแสงไฟฉายก็ปรากฏขึ้นเป็นแม็กที่ออกมาตามหาพวกเขาแม็กพยายามเกลี้ยกล่อมแวนให้พาสัตว์ทุกตัวกลับไปที่ซุ้มเพราะข้างนอกนี้มันอันตรายต่อลูบี้และเขาจะซวยไปด้วยถ้าหากมีคนพบเห็นพวกสัตว์หลุดออกมาสุดท้ายแล้วแวนจึงยอมใจอ่อนแล้วพาพวกสัตว์ทุกตัวกลับเข้าไปอยู่ในกรงเหมือนเดิม
ต่อจากนั้นลูบี้ก็ลบเหลาให้ไอแวนเล่าตอนที่อยู่ในป่าให้เธอฟังไอแวนจึงบอกว่าเขาจำพ่อกับแม่ของเขาได้ทั้งคู่มักจะเรียกเขาว่าโครนเพราะตอนเด็กๆเขาเดินออกจากฝูงเป็นประจำเพื่อหาแองโครนเนื่องจากเขาชอบเอาโครนมาวาดลงบนทุกอย่างที่หาได้ขณะที่กอริลลาตัวอื่นเรียนรู้การใช้ชีวิตแต่เขากลับเอาแต่นั่งจมโคลนอยู่บนพื้นและวาดรูปได้ทั้งวันนอกจากนั้นเขายังชอบเล่นไล่จับกับพี่สาวที่มีชื่อว่าแท็กแต่ว่าก็แพ้ให้กับพี่สาวอยู่เสมออยู่มาวันหนึ่งมนุษย์ได้บุกเข้ามายังที่อยู่อาศัยของกอริลลาจนพวกเขาต้องพากันวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนพอรีบเอาเขาขึ้นขี่บนหลังแล้ววิ่งหนีจนพลัดออกจากฝูงจากนั้นพ่อก็ส่งให้เขาขึ้นไปบนต้นไม้สูงก่อนที่จะทุบอกคำรามแล้ววิ่งเข้าไปบวกกับพวกมนุษย์จนมันได้เกิดเสียงปืนดังขึ้นแล้วไอแวนก็ไม่เคยได้เจอกับใครในฝูงอีกเลยไอแวนจึงโทษตัวเองเสมอที่เขาเอาแต่นั่งวาดโคลนแทนที่จะเรียนรู้วิถีของกอริลลาและแข่งแกร่งให้ได้เหมือนกับพ่อจากนั้นพอเวลาได้ล่วงเลยผ่านไปในที่สุดลูบี้ก็เริ่มฝึกเก่งขึ้นแล้วส่วนไอแวนเขาก็ทำการวาดบางอย่างลงไปในตู้กระจกของตัวเองและเก็บตัวไม่สุงสิงกับใครเป็นเวลานานจนกระทั่งเมื่อใกล้ถึงเวลาที่ต้องแสดงโชว์แล้วแม็กก็ถูกนักข่าวมาขอสัมภาษณ์เนื่องจากมีคนพบเห็นฝูงสัตว์หลบหนีอยู่บนทางหลวงเมื่อคืนก่อนแต่แม็กก็รีบปฏิเสธไปว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงพร้อมกับชวนนักข่าวเปลี่ยนเรื่องบอกว่าให้มาดูการแสดงที่กำลังจะเริ่มขึ้นในอีกไม่ช้านี้แทนจากนั้นพวกสัตว์ต่างๆก็เริ่มขึ้นแสดงโชว์ของตัวเองและลูบี้ก็สามารถทำผลงานออกมาได้ดีเหมือนดังที่สเตลล่าเคยทำเอาไว้จนในที่สุดก็มาถึงคิวของไอแวนที่จะต้องโชว์วาดภาพแล้วพอม่านถูกเปิดออกทุกคนก็ถึงกับตะลึงกับภาพที่ได้เห็นอยู่ตรงหน้าซึ่งมันก็คือภาพของปลาที่ไอแวนกำลังตั้งใจวาดอย่างงดงามในขณะที่ทุกคนมัวแต่ชื่นชมผลงานและความสามารถของไอแวนนั้นแต่จูเลียกลับรับรู้ได้ถึงสิ่งที่ไอแวนต้องการจะสื่อเธอจึงบอกกับจอร์จว่าตอนนี้ไอแวนคงอยากเป็นอิสระและกลับไปอาศัยอยู่ในป่าอีกครั้งซึ่งถ้าบอกเรื่องนี้กับนักข่าวบางทีพวกเขาอาจจะช่วยได้และถึงแม้ว่านี่จะเป็นงานของจอร์จซึ่งถ้าหากไม่มีไอแวนแล้วเขาก็อาจจะไม่ได้ทำงานที่นี่อีกแต่ว่าจอร์จก็ยอมปล่อยให้จูเลียทำตามที่ต้องการเพื่อขอให้นักข่าวช่วยพาไอแวนกลับไปอาศัยอยู่ในป่าต่อจากนั้นข่าวเรื่องที่ไอแวนอยากจะเป็นอิสระก็ถูกถ่ายทอดออกทางทีวีซึ่งผู้คนก็ต่างเห็นด้วยและพากันออกมาประท้วงจนในที่สุดสัตว์ในคณะละครก็ถูกพาใส่กรงออกไปทีละตัวเพื่อให้พวกมันได้กลับไปอยู่ยังที่ที่ควรอยู่ไอแวนกับลูบี้จึงบอกลากันก่อนที่ทั้งคู่อาจจะไม่ได้เจอกันอีกจากนั้นแม็กก็เข้ามาหาไอแวนที่กรงซึ่งเขาก็รู้สึกเศร้าที่จะไม่ได้มีคณะละครสัตว์อีกแล้วแต่ว่าแม็กก็ทำใจพร้อมกับหยิบรูปใบหนึ่งออกมามันคือรูปที่เขารับเอาไอแวนมาอยู่ด้วยในวันแรกพอเห็นแบบนั้นไอแวนจึงเดินเข้าไปหาแม็กเพื่อชนหน้าผากกันเหมือนดังที่ทั้งสองเคยทำด้วยกันเป็นประจำก่อนที่แม็กจะล่ำลาไอแวนเป็นครั้งสุดท้ายแล้วไอแวนก็ถูกพาตัวเข้ากรงไปต่อมาเมื่อไอแวนได้ตื่นขึ้นก็เกิดอาการตกใจกลัวเพราะไม่คุ้นชินกับสถานที่แต่ว่าพอเจ้าหน้าที่ได้กดปุ่มเปิดประตูออกไอแวนก็ได้พบกับธรรมชาติที่อยู่ด้านนอกพื้นที่กว้างมีต้นไม้และบ่อน้ำรวมถึงครอบครัวกอริลลาตัวอื่นๆที่กำลังอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขในระหว่างนั้นก็มีเสียงฝูงช้างดังขึ้นไอแวนจึงรีบปีนขึ้นไปดูบนต้นไม้และเห็นลูบี้ที่กำลังมีความสุขอยู่กับฝูงช้างในป่าใหญ่ในตอนนี้ทั้งคู่ได้เป็นอิสระตามที่เคยให้สัญญากับสเตลล่าไว้แล้วต่อจากนั้นเมื่อเวลาได้ผ่านไปบ๊อบกับไอแวนก็ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งซึ่งตอนนี้บ๊อบได้ไปอาศัยอยู่กับจูเลียและจอร์จและทุกคนรวมถึงแม็กก็ได้พากันมาเยี่ยมไอแวนซึ่งทุกคนก็ต่างดีใจที่เจอกับไอแวนอีกครั้งแถมเขายังดูมีความสุขเป็นอย่างมากที่ได้มีอิสระแล้วภาพยนตร์เรื่อง The One and Only ไอแวนก็ได้จบลง